สวัสดีครับผมนาทีจากม่อนคำคราฟต์ครีเอทีฟนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับม่อน2 Soundscape Machine มันคือ16 บิต Synthesizer 6 Oscillator ครับให้จำไว้ว่าใน Voice Mode นะครับ6 Oscillator เนี้ยสามารถคอนโทรลด้วย6ปุ่มข้างล่างนี้ครับผมเรามี6 Oscillator แต่เราเนี่ยได้ถูกออกแบบไว้ว่าให้มันแบ่งเป็น3กลุ่มก็คือกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม Cซึ่งปุ่มเนี่ยก็จะมีปุ่ม AT A1 A2 BT B1 B2 CT C1 C2 ในการออกแบบจะมีน็อป3ตัวมีหน้าจอแนวตั้งนะครับมีทัชเซนเซอร์4บาร์มีปุ่มชิปปุ่มเรคคอร์ดปุ่มเคลียร์แล้วก็มีน็อปเมนพิชนะครับตรงนี้ก็คือให้เราแบ่งกันไปเลยว่านี่คือ AT คือกลุ่ม A Oscillator A ซึ่งเราก็ยังเรียกว่าเป็น Oscillator 1 Oscillator 2 Oscillator 3 ด้วยครับให้มันเข้าใจง่ายๆเราจะเห็นหน้าจอแนวตั้งเนี่ยหน้าจอแนวตั้งนะครับมันจะมีพารามิเตอร์3ตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เราเข้าใจกันง่ายๆเลยจำกันง่ายๆถ้าพารามิเตอร์ตัวบนจะอยู่ข้างกับเลข1ซึ่งก็คือต้องใช้น็อปตัวที่1ในการคอนโทรลครับอย่างตอนนี้เราอยู่ในหน้า Oscillator 1 Oscillator Frequency นะครับอันที่2เราจะเริ่มเห็นคาแรคเตอร์ที่มันต่างกันของ Oscillator 3 ตัวนะครับอย่างตัวที่1เนี่ยถ้าเรากดเมื่อเรากวาดไปเนี่ยมันจะค่อนข้างดีเลย์นิดนึงช้านิดนึงเพราะว่าผมออกแบบให้ Oscillator 1มันมีฟิลเตอร์เพื่อกรองสัญญาณรบกวนด้วยข้อดีก็คือมันจะค่อนข้างสมูทไม่ว่าเราหมุนเร็วขนาดมันจะมีความเร็วในระยะหนึ่งแล้วกันส่วนที่2เนี่ยมันจะไม่มีฟิลเตอร์มันจะความถี่มันจะตามที่เราหมุนเลยแล้วก็ที่3เนี่ยมันเป็นเขียนว่าสเกลก็คือมันจะเป็นสเกลโครมาติกครับมันจะใช้ความถี่เป็นความถี่สากลเป็นบันไดเสียงโอเคเราจะเห็นออสซิลเลเตอร์1 2 3ตรงนี้แล้วเราจะเห็นปุ่มข้างล่างนะครับให้จำไว้ว่าปุ่มข้างล่างอย่างเช่นข้างบน A1 ข้างล่าง A2 A2 เนี่ยจะมีความถี่เท่ากับ A1 หาร2เสมอกลุ่มปุ่ม B1 B2 ก็เหมือนกัน B2 เท่ากับ B1 หาร2 C ก็เหมือนกันนะครับอย่างตอนเนี้ยถ้าเราหมุนไปทางซ้ายสุดจะเป็นความถี่ต่ำเนาะถ้าหมุนไปทางขวากวาดไปเรื่อยๆจะเป็นความถี่สูงขึ้นจนเมื่อถึง 1,500 นะครับโดยประมาณมันจะกระโดดไปที่ฟังก์ชันอื่นที่เราออกแบบไว้ซึ่งมันคือฟังก์ชันในการรับ external control เราสามารถจะใช้ modular sin หรือว่า step sequencer สัญญาณโวลเทจต่างๆในการคอนโทรลเพิ่มได้ทุกครั้งที่คุณเห็นวงกลมแล้วอยู่ในวงเล็บเนี่ยก็คือใช้ external source เข้ามาคอนโทรลได้ซึ่งใน oscillator 1เนี่ยจะสามารถทำได้2ก็ทำได้3ก็ทำได้เช่นกันในกลุ่ม oscillator หน้าแรกเนี่ยถือว่าทำได้หมดทั้ง3ตัวครับผมแล้วตอนนี้เราก็โอเคพอจะเริ่มเข้าใจนะว่ามันคอนโทรลออสซิลเลเตอร์ความถี่ยังไงผมจะขอเลี้ยวเข้าสู่การเรคคอร์ดหน่อยเพราะว่าเราจะได้เห็นฟังก์ชันหลักๆของปุ่มแต่ละตัวอย่างการเรคคอร์ดเนี่ยใน voice mode เนี่ยในเมื่อมันมีกลุ่มของออสซิลเลเตอร์3กลุ่มคือ A B C เนี่ย AT BT และ CT เนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนปุ่มที่ใช้เรคคอร์ดเราสามารถที่จะเรคคอร์ดรวมกันเลยก็ได้โดยการกดปุ่ม Main Record เราจะเห็น LED สีแดงกระพริบอย่างเงี้ยก็คือมัน Standby เตรียม Record มันจะเริ่ม Record ก็ต่อเมื่อเรากดปุ่มแรกเข้าไปเราจะเห็นข้างบนเนี่ยเป็นแท็กเป็นสีเหลืองนี่คือ Play อยู่ถ้าคุณต้องการจะ Stop คุณก็กดที่ Main Record อีกรอบแล้วสีเหลืองก็จะ Stop ลงนะครับก็จะกระพริบอย่างนี้จะเพลย์ก็กดอีกรอบถ้าจะเคลียร์คุณสามารถเคลียร์ทีละแทร็กก็ได้เล่นแยกเพลย์แยกได้เคลียร์หรือว่าจะเคลียร์ทั้งหมดพร้อมกันโดยการกดเคลียร์แล้วก็กดที่เมนเรคคอร์ดจะสังเกตเห็นไฟสีขาวกระพริบนะครับผมคราวนี้เราลองสร้างลูปใหม่สักครั้งหนึ่งแบบทีละแทร็กก็ได้
เป็นชิปนะครับก็คือถ้าเราต้องการจะใช้เมนพิชเราต้องกดเคลียร์ค้างแล้วก็หมุนน็อตแล้วก็ในลูปเนี่ยเราสามารถที่จะปรับความเร็วของมันได้ด้วยโดยการกดชิปค้างไว้เราจะเห็นเมนวอลลุ่มเนาะสามารถปรับเมนวอลลุ่มได้ลูปเทมโปตอนนี้เราใช้ลูปอยู่แล้วก็มีแรนดอมเทมโปตอนนี้เราใช้ในโหมดลูปอยู่เราจะสังเกตขีดที่แนวนอนเนี่ยก็คือมันเป็นพารามิเตอร์ที่ล็อกอยู่มันเป็นการออกแบบของเราที่จะทำให้เจ้าทัชเซนเซอร์4บาร์มีหน้าที่เฉพาะแตกต่างกันคือการสามารถล็อกหรืออันล็อกพารามิเตอร์ได้อย่างตอนนี้ถ้ามุดผมต้องการจะอันล็อกลูปเทมโปตอนนี้มันล็อกอยู่นะครับมันจะมีเบลต์เป็นเข็มขัดล็อกไว้ผมหมุนไม่ได้หมุนไปมันก็ไม่ทำงานให้กดค้างครับอันที่2ก็คือบาร์ที่2ปึ๊บกดค้างไว้ก็จะเข็มขัดจะหายไปสามารถทำเร่งความเร็วได้แล้วก็ล็อกไว้ที่เดิมเช่นกันการล็อกเนี่ยสามารถทำได้ทุกพารามิเตอร์เลยอย่างเรามีหน้าจออยู่12เมนูเนี่ยแล้วมีน็อปอยู่3ตัวก็คือเราจะมีพารามิเตอร์ที่เราสามารถคอนโทรลได้เนี่ยอยู่ที่36ตัวซึ่งแน่นอนถ้าเราไม่มีระบบล็อกเนี่ยทุกครั้งที่เราเปลี่ยนหน้าจอไปแล้วมือเราไปโดนเนี่ยมันอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนของค่าได้เราก็สามารถล็อกไว้สมมติผมพอใจค่านี้แล้วผมกดค้างล็อกไว้ล็อกแยกหรือว่าเราจะอันที่4เนี่ยมันจะออกแบบมาให้ก็คือการล็อก all หรือ unlock all นะครับอย่างผมล็อกพารามิเตอร์นี้ไว้ก่อนตอนนี้เราสามารถทำลูปได้แล้ว stop loop เคลียร์ลูปทั้งหมดอย่างเมื่อกี้เข้าเมนูชิปเมื่อกี้เราจะเห็นที่ผมพูดถึงเรื่องมีแบบลูปแล้วก็แบบแรนดอมเนาะผมจะสอนแบบแรนดอมไปเลยก็คือการกดชิปแล้วก็กดที่ BT มันจะขึ้นข้อความ Random Infinity Step มันก็จะ Random Oscillator ทั้ง6ตัวนี้นะครับผมไปได้เรื่อยๆแล้วถ้าเราจะหยุดก็กดที่เดิมในที่นี้ผมเพิ่ม Random 8 Step เข้ามาก็คือมันก็จะ Random 8 ครั้งแล้วก็จะหยุดอันนี้คือผมทำเอาไว้เพราะว่าผมสังเกตเห็นว่ามันมีปุ่ม6ปุ่มเนาะผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะแทนตัวเลข1 ถึง 6ได้เหมือนแทนลูกเต๋าครับเอาไว้เล่นเกมเศรษฐีได้โอเคตอนนี้เราแรนดอมเป็นเราลูปเป็นละแล้วหน้าต่อไปที่เราจะต้องดูก็คือหน้าที่2นะเราก็ปัดลง1ทีก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าแบบช้าแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเร็วๆเนี่ยก็รูดจากบนลงล่างหรือจากล่างขึ้นบนได้เลยมันก็จะข้ามหน้าได้เร็วขึ้นครับในหน้าที่2เนี่ยเรารู้เรื่องความถี่ frequency แล้วนะครับลักษณะของเสียงต่อไปที่เราต้องเลือกก็คือ waveform แต่ละตัวเนี่ยก็จะให้คาแรคเตอร์ของเสียงที่ต่างกันแน่นอนอันบนก็คือเลข1นะครับอันกลางเลข2เลข3กลุ่ม oscillator ยังเป็น1 2 3อยู่เหมือนเดิมอาทิเช่นเราเลือก oscillator 1 waveform เป็น sine wave แล้วก็ค่อยไล่ไปในเครื่องนี้จะบรรจุ waveform ไว้ที่30 waveform นะครับ waveform สุดท้ายก็เป็น noise ก็รวมถึง noise ด้วยแล้วก็ถ้าเกิน30ไปก็จะหมุนไปที่ขวาสุดเนี่ยก็จะเป็น external source เนี่ยก็จะเข้ามาสามารถที่จะ select waveform ได้แบบ real time เลยแล้วทั้ง3ตัวเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันก็คือสามารถเลือกไปที่ external source แล้วก็เลือกได้เลยอย่างตอนนี้เราไม่ได้ต่อก็มันจะอยู่ที่ค่า0นะครับเป็น default โอเคเราลองมาอยู่ที่ไซน์เวฟแบบเดิมก่อนดีกว่าหลังจากนั้นหน้าที่3ครับคือ volume พอเราแบ่ง oscillator เป็นกลุ่มๆแล้วก็สามารถที่จะจัดการ volume ของมันได้ลอง
random infinity step ครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยอาจจะค่อยๆผสมเสียงในแต่ละแล้ว oscillator เข้ามามันจะสามารถปรับได้ตั้งแต่0จนถึง150นะครับบางทีเราอยากจะให้บางเสียงดังขึ้นเป็นพิเศษนะครับผมโอเคเราจะปรับไปสัก60ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเล่นโหมดคอร์ดได้ด้วยเสียงจะได้ไม่ saturate โอเคเราหยุดก่อนต่อไปหน้าที่4ครับคือเป็น modulation ซึ่งเรามี3กลุ่ม oscillator มันก็ต้องแยก3กลุ่ม modulation อยู่แล้วเป็นกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3นะครับซึ่งหน้าที่4เนี่ยคือกลุ่มที่1เราจะมีทั้ง LFO เราสังเกตที่น็อปตัวที่3ครับอันล่างสุดเป็น low frequency oscillator ลองฟังเสียงดูครับค่อยเพิ่มดิฟเข้าไปเพิ่มความถี่เข้าไปLFO ไว้ที่ oscillator 1เนาะเราลองเซฟล็อกไว้ก่อนเลยการเซฟเนี่ยคือการกดชิปแล้วก็ปล่อยนะครับมันจะเป็นสีแดงกระพริบเนี่ยก็คือมันเซฟละถ้าเปิดเครื่องมาใหม่เราก็จะได้เราจะได้ preset แบบเดิมโอเคเราไป modulation ที่2อันนี้ผมจะเลือกให้เป็นtremolo แต่ก่อนอื่นก็คือ LFO เนี่ยมันก็จะมี14 waveform ลองมิกให้ดูก่อนพอไปถึง14ปุ๊บที่15เนี่ยมันจะเป็น external source แล้วก็จะเป็นเครื่องหมายวงกลมอยู่ในวงเล็บนะครับก็จะสามารถคอนโทรลค่าต่างๆจากข้างนอกได้ต่อไปหลังจาก LFO ก็จะเป็น tremolo ก็จะเป็นที่คอนโทรลพวก amplitude ของมันนะครับผมจะได้เห็นจะทำให้เห็นว่ามันถ้าถึง100เลยก็คือว่ามันก็จะmodulateแบบเต็มที่เลยครับแล้วค่อยปรับดิฟลงมาสักค่าหนึ่งเอาให้เหมือนกดคีย์บอร์ดดีกว่านี่อย่างนี้โอเคอันที่2ผมจะเซฟไว้แบบนี้เนาะอันที่3ครับหน้าที่6จริงๆแล้ว oscillator ทุกตัวมี modulation เหมือนกันหมดเนาะแต่เราก็พยายามจะแสดงให้เห็นว่ามันต่างกันยังไงอย่างอันที่3เนี่ยผมจะให้เล่นเป็นคล้ายๆกับกลายก็คือมันจะกวาดจากความถี่หนึ่งแล้ววิ่งเข้าสู่ center frequency ของโน้ตที่เราต้องการก่อนอาทิเช่นเหมือนเดิมก็คือ tremolo ตัวที่15ก็คือเป็น external source ได้แล้วต่อไปด้วย too low ก็คือมันจะเริ่มจากความถี่สูงแล้วก็กวาดเข้ามาที่ความถี่ center frequency ที่เราเลือกไว้ของโน้ตนะครับค่อยๆกวาดลงแล้วก็ปรับความเร็วมี too low ก็มี too high ก็คือสามารถที่จะมาจากความถี่ต่ำแล้วก็ขึ้นไปที่ center frequency ปรับเร็วขึ้นลึกขึ้นลึกสุดละโอเคอันสุดท้ายของ modulation คือผมเรียกมันว่าเป็นกลองเลยก็คือเวลาเสียงกลองเนี่ยที่เราตีลงไปกระทบที่แผ่นหนังของกลองเนี่ยมันจะสั่นที่ความถี่หนึ่งก่อนแล้วมันก็จะค่อยๆกระจายพลังงานออกมาแล้วแผ่นหนังของกลองก็จะลงที่ความถี่ต่ำลงจนถึง0นะครับเราก็จะเลือกปรับไปที่ขวาสุดก็จะเป็นชื่อนี้ถ้าคุณปรับไปที่100เนี่ยมันก็จะลงที่0เลยก็จะเหมือนกลองเนาะแล้วก็พารามิเตอร์ตัวบนเนี่ยอยู่ที่ความเร็วของการกวาดลงว่ามันจะถึง0เร็วไหมก็ถ้าเราปรับน้อยมันก็จะถึงช้านะถ้าปรับเร็วๆปรับไปเยอะก็จะถึงเร็ว
ลว่าเนี่ยเราจะสามารถทำคล้ายกับ modulate เสียงสร้างเสียงกลองดิจิตอลแบบซินเทซิสได้เลยเต็มๆทั้ง3แท็กครับผมโอเคแต่ผมจะปิดไว้ก่อนเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างสั้นเนาะถ้าจะไปที่ฟีเจอร์ต่อไปเราอาจจะสังเกตได้ยากหน่อยโอเคผมจะปรับไปเซตไว้ที่ดิฟเป็น0ก่อนก็คือจะปกติเหมือนเราปิดไว้แหละปิด modulation ไว้ก็เป็นเซตดิฟเป็น0มันก็ไม่มีผลกับตัว main oscillator ครับผมล็อกไว้ต่อไปก็เป็น envelope ของ oscillator แต่ละกลุ่มซึ่งแน่นอนมี3กลุ่มก็ต้องแยก3อันได้นะครับโดยปกติอันที่1เดี๋ยวผมไปปรับมอดออกก่อนดีกว่าจะได้เห็นชัดปรับแล้วล็อกด้วยโอเคยังมีอยู่มีนิดนึงปิดความถี่เลยก็เป็นความถี่แบบนิ่งๆนะครับถ้าเราต้องการให้มันขึ้นเร็วนะก็คือปรับ attack มาที่ต่ำๆแล้วก็ลงช้าๆก็คือค่อยๆให้มัน release ออกก็คือมีค่าเยอะๆแต่ถ้าเราต้องการให้มัน release เร็วๆก็คือให้มันมีค่าน้อยๆเห็นไหมครับขึ้นเร็วลงเร็วหรือขึ้นเร็วลงช้าแต่ตรงนี้มันจะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาในของ parameter attack ก็คือถ้าเราปรับไปที่0ครับมันจะขึ้นว่า to re ก็คือ to release อันนี้มันจะเอาไว้เหมือนเล่นเลกเก้ก็คือเวลาเรากดลงบางทีเรากดชึบเราต้องปล่อยเร็วๆเงี้ยถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ต้องปล่อยเองนะชึบแต่ของเรามีให้ก็คือถ้าเป็น to release เนี่ยพอเมื่อคุณกดลงไปมันจะขึ้น1เลยแล้วก็ค่อยๆตาม release ว่าต้องการให้มันตกเร็วตกช้าอย่างนี้ใส่100ก็คือตกช้านะถ้าใส่0นะก็จะตกเร็วอาจจะลองเข้าโหมดหน่อยให้ดูโหมดของเครื่องนี้จะมี2โหมดนะคือโหมด voice กับ chord อย่างที่เราเล่นอยู่คือโหมด voice ก็คือจะแบ่งเป็น3กลุ่ม oscillator แต่ถ้าเป็น chord เนี่ยมันจะเป็นโน้ตเลยแล้วมันจะกลายร่างจากปุ่มทั้งหมดเนี่ยเป็นแพดที่เราบรรจุคอร์ดไว้เนาะเดี๋ยวผมลองไป preset ที่มันเห็นชัดเจนก่อนเลเก้ preset 5คอร์ดโหมดเนี่ยมันจะมีเมนและคอร์ดด้วยนะครับเพราะว่า preset เนี้ย oscillator ทุกตัวจะเป็น to re หมดเลยของ envelope เห็นไหมครับ1 2 3ตัวกันผมปรับ sub on ออกก่อนแล้วก็ในหน้าที่7เนี้ยที่เป็นปรับ envelope ของ oscillator 1เนี่ยก็คือไอ้คลื่น amplitude ของมันเนี่ยมันจะมี main wave ด้วยบางทีเนี่ยเราอยากเลือกให้ oscillator 3ตัวมี waveform เหมือนกันเลยเราไม่ต้องการที่จะไปปรับทีละหน้าทีละอันนะ3อันเนี้ยเราก็ใช้ main wave ในการปรับได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็หน้าต่อไปเป็น sub oscillator ก็คือเป็น sine wave แหละเราสามารถเลือกปรับแอมป์ได้มันเหมือนกันตั้งแต่0ถึง150ได้ดังกว่า main oscillator ยังได้เลยเอาสัก80ก็ได้ครับแล้วก็เลือกว่ามันจะมีความถี่แบบไหนจะเอา main oscillator มาหารเท่าไหร่หาร 0.5 ก็คือมันเยอะกว่านะถ้าหาร2ก็จะน้อยกว่ามันปรับได้ตั้งแต่ 0.5 ถึง 8 เลยนะครับถ้าเป็นแนวนี้ก็จะให้ความถี่สูงหน่อยเราจะล็อกทุกพารามิเตอร์ไว้เพราะเรามีสิ่งที่
ที่ต้องนำเสนอต่อไปโอเคต่อไปที่หน้า10ครับจะเป็น distortion ที่ก็จะแยกกลุ่ม oscillator ให้มันจะไม่ใช่การปรับ drive เนอะมันจะเป็นการ mix ค่อยๆ mix สัญญาณเสียง distortion เข้ามาประมาณนี้เดี๋ยวเราลองกลับไปเคลียร์ก่อนเคลียร์ record แล้วก็กลับไปที่ voice mode ก่อนเราจะลอง random ดูจะได้เห็นความต่างค่อยๆปล่อยเสียงให้มันผสมเข้ามาหากันโอเคจะปล่อยไว้สักค่าหนึ่งแล้วกันแล้วก็ล็อกไว้หน้าที่11ครับจะเป็นหน้าเกี่ยวกับlow pass filter ซึ่งก็จะกวาดตั้งแต่200 Hz cut off เนี่ย200 Hz จนถึง250แต่เราต้องมิกก่อนเนี้ยมิกแล้วค่อยไปโอเคพอมันบิดสุดแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่ external control ด้วยอันนี้มันจะมีความบางทีค่ามันจะกระโดดอย่างที่ได้ยินเมื่อกี้แบบนี้ซึ่งมันจะสามารถแก้ได้โดยการใช้เป็น special adjust page ที่จะเพิ่มขึ้นมาได้โอเคผมปิดมี echo effect ด้วยมี12 preset เนาะแล้วก็ปรับเลือกเอามิกให้สักครึ่งหนึ่งดีกว่าโอเคผมจะล็อกตัวมิกซ์ไว้นะแล้วก็ล็อก Echo ไว้ผมว่าผมปิดไปก่อนแล้วก็ล็อกไว้ก่อนก็หยุดปึ๊บอันที่12ครับเมนูที่12เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการจัดการมากกว่าก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะซิงค์อินซิงค์เอาท์ได้ถ้าเราอยู่ในโหมดที่เป็นซิงค์เอาท์คือเหมือนเราเป็นมาสเตอร์เนี่ยเราจะเอาลูปเพราะว่าตัวการเรคคอร์ดของเจ้าเครื่องนี้มันไม่ได้เป็น16 สเต็ปซีเควนเซอร์อะไรเงี้ยครับมันเป็นลูปเราก็จะเอาเวลาทั้งลูปนั้นนะมาหารว่าจะปล่อยเพาต่อลูปกี่ครั้งอย่างเช่นถ้า 1/1 ก็คือ1รอบเนี่ยเราปล่อยแค่1เพาหรือจะปล่อย2เพา3เพา4เพา2เพา8 4เพา8เพา16เพาจนถึง512คือเราไม่รู้หรอกว่าลูปของคุณจะยาวเท่าไหร่แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น true เลยก็คือรับ sync in แล้วก็ออก sync out แล้วก็เป็น sync in แบบ time ก็คือเราจะรับสัญญาณ sync เข้ามาแล้วเราก็จะพยายามที่จะ record ให้มันตรงกับสัญญาณที่ sync เข้ามานะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นวิดีโอต่อไปที่พูดถึง sync in sync out ครับอันนี้เราล็อกไว้ก่อนเราจะเห็น frequency modulation sync ก็คือพอเรามีออสซิลเลเตอร์3กลุ่มเนี่ยแล้วเราก็อยากให้มันซิงค์กันสมมุติอันที่1 5อันที่2อยากให้10อันที่3อยากให้20อย่างเงี้ยถ้าไม่มีฟีเจอร์เนี่ยเราก็จะต้องปรับเองเนาะแล้วเราปรับพอดีปรับครั้งหนึ่งก็ต้องมาปรับอันที่เหลือด้วยแต่ถ้าเรามีอันเนี้ยเราสามารถที่จะเลือกให้มันซิงค์ได้เลย1:1 1:2 1:4สามารถปรับเลือกได้เลยเพื่อให้บางทีเราเล่น LFO เราเล่น Tremolo เราอยากให้มันซิงค์กันให้มันเหมือนเป็นรูปเดียวกันก็สามารถเลือกได้แล้วก็ถ้าเราเลือกปั๊บเนี่ยที่คำสั่ง frequency เนี่ยมันจะเป็นคำว่า sync เลย LFO frequency ก็จะเป็นคำว่า sync ก็คือเขาไม่อนุญาตให้ปรับเองเพราะว่ามันอยู่ในโหมดเราเซตอัพให้มันซิงค์กันไปแล้วแล้วก็โอเคเราปิดก่อนอันสุดท้ายเนี่ยเป็นคอร์ดอย่างที่เราเข้าใจว่า voice mode เนี่ย oscillator ด้านบนก็คือค่าหนึ่งข้างล่างจะเท่ากับข้างบนหาร2ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอยากได้ให้โน้ตของแต่ออสซิลเลเตอร์มันเหมือนคอร์ดทั้งในกลุ่มที่เราเลือกเนี่ยเราก็ใช้
น็อปตัวที่3ของหน้าสุดท้ายนะครับในการเลือกได้ผมลองสร้างรูปดีกว่าเนี่ยถ้าเราปรับก็จะเป็นไปตามเหมือนเปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนชุดของความถี่ออสซิเลเตอร์ไปก็จะเหมือน arpeggiator ด้วยคราวนี้หลังจากเรามีคอร์ดที่เตรียมไว้เนี่ยถึง96คอร์ดพอเกินไปปั๊บมันจะไปที่เป็น Special คอร์ดแล้วซึ่งตรงเนี้ยเราจะสามารถใช้ MIDI โปรแกรมผ่านจากโปรแกรมPure Data ได้ทั้ง9คอร์ดแล้วก็ External Source ได้แล้วก็อันสุดท้ายที่ภูมิใจนำเสนอคือ 9pad ก็คืออย่างเมื่อกี้เรารู้ว่าเครื่องนี้มันมี Voice Mode กับ Chord Mode คอร์ดเนี่ยเราจะต้องไปเลือกก่อนอยู่แล้วว่ามันจะมีกี่คอร์ดที่ถูกบรรจุไว้ว่ามีคอร์ดอะไรบ้างใช่ไหมครับหลังจากนั้นถ้าเราเลือกที่ 9pad เนี่ยเราสามารถที่จะดึงคอร์ดนั้นมาเล่นได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่ค่าหนึ่งดีกว่าสัก G7 ก็ได้เราจะสังเกตว่าระบบมันมีการล็อกพารามิเตอร์ได้ข้อดีของมันอีกข้อนึงก็คือว่าสมมติว่าคุณต้องการที่จะปรับพารามิเตอร์ที่อยู่คนละหน้ากันเลยอาทิเช่นออสซิเลเตอร์1กับโลพาสฟิลเตอร์อย่างเงี้ยครับมันอยู่คนละหน้าแล้วเราต้องการปรับแบบเรียลไทม์พร้อมๆกันการที่เรามีระบบล็อกเนี่ยระบบมันจะสามารถตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยคุณมีพารามิเตอร์ที่คุณไม่ได้ล็อกอยู่กี่ตัวอย่างเมื่อกี้ถ้าเราสมมุติถ้าผม unlock all เรา unlock เกิน3พารามิเตอร์ระบบจะไม่รู้แล้วว่าคุณจะเลือกพารามิเตอร์ไหน1ในตอนนี้มันมี4นะ1ใน4เขาไม่รู้ว่าเขาจะเลือกตัวไหนเข้ามาจัดเป็น special adjust page แต่ถ้าคุณล็อกให้เหลือแค่3ตัวอาทิเช่นเมื่อกี้มันมี low pass filter ที่เราไม่ได้ล็อกไว้เนาะแล้วเราลองล็อกตัวนี้1ตัวมันก็จะเหลือ oscillator 1 oscillator 2แล้วก็ low pass filter ก็คือ3ตัวระบบมันจะรู้แล้วว่าอ๋อมี3ตัวนี้ที่ unlock อยู่แล้วมันจะมีปุ่มมีจุดเกิดขึ้นที่ตรง VU meter ด้านขวาตรงนี้นะครับก็คือแปลว่ามันจะเกิด special adjust page ขึ้นมาก็จะเป็นหน้า adjust นี่นะครับเรา unlock ก่อนเราสามารถปรับได้ real timeแบบพร้อมๆกันผมดูก่อนว่ามัน mix ไหมmix เยอะหน่อยจะได้สังเกตความแตกต่างโอเคผมปรับสปีดหน่อยดีกว่าผมสามารถกดชิปแล้วเลือก preset ได้ด้วยนะส่วนใหญ่เนี่ย preset มันจะไม่ค่อย mix ตัว low pass filter ไว้ต้องไปเปิดมันก่อนเรายังสามารถปรับเจ้าเมนพิทได้โดยการกดเคลียร์ค้างไว้นะครับแล้วก็ใช้เมนพิทในการปรับชอบจังเลยอย่างปัญหาที่เราพูดว่าบางทีเราพาสฟิลเตอร์เนี่ยมันในหน้าที่มันอยู่หน้าที่11เมื่อหมุนไปที่ขวาสุดเนี่ยมันจะเป็น external source เนี่ยแต่ถ้าเราเอามาใช้ low pass filter มาใช้ในหน้าที่เป็น special adjust เนี่ยมันจะไม่เจอปัญหานี้ก็คือมันจะไม่ไปถึง external source แล้วก็แน่นอนทางฟีเจอร์ที่ใช้ main pitch ในการ control low pass filter เนี่ยก็จะไม่เจอเรื่องนี้เหมือนกันอาทิเช่นเดี๋ยวผมจะลองดูเราสามารถกด
ชิปค้างนะครับแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่จะใช้กับตัวเมนพิทได้ A1 A2 เนี่ยจะเป็นการเลือก Pick up Pick down Low Pass Filter ตอนนี้ Low Pass Filter จะถูกคอนโทรลด้วยน็อปตัวนี้ได้แล้วเราสามารถเลือกได้เลยแล้วเราก็จะใช้เมนพิทกดโอเคประมาณนี้เราจะเหลือฟีเจอร์อีกไม่เยอะแล้วก็คือหน้าที่เข้าถึงด้วยการกดชิปนะครับเราสามารถที่จะเลือก preset B1 B2 เนี่ยจะเป็นการเลือก preset เรามีถึง20 preset แต่เป็น preset ที่นิ่งๆเนี่ยอยู่แค่14 preset ก็คือ preset ที่เรากลับมาทุกครั้งแล้วมันจะเรียกเสียงแบบมันทุกครั้งแต่หลังจาก14ไปจะเริ่มเป็นระบบแบบแรนดอมแล้วเป็นไซน์แล้วก็แรนดอมมอดูเลชัน15 16เนี่ยคุณสามารถกดขึ้นกดลงเพื่อเลือกให้มันมอดแบบไหน15 16 17 18จะเป็นแรนดอมดิสทอร์ชัน17 18และ19 20จะเป็นซิสเต็มแรนดอมเลยคุณสามารถกดขึ้น19 20วนไปวนมาเนี่ยเพื่อจะเลือกเสียงที่ผมก็ไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามันจะออกมายังไงเหมือนกันโอเคเดี๋ยวจะกลับไปที่ฟอร์ม Data Save ก็คือมันจะดึงค่าที่เราเซฟไว้ล่าสุดออกมาจะง่ายกว่าถ้ายังหลงทางอยู่เตอร์หนึ่งเสียงดังๆเลยโอเคก็ใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกฟีเจอร์เดียวก็คือการเรคคอร์ดตัวพิทน็อปนะครับซึ่งจะใช้ปุ่ม C1 C2 คือวิธีของมันก็คือการกดชิปค้างเนี่ยเราสามารถที่จะกด C2 นะครับเพื่อเรคคอร์ดให้มันrecord motion ของมันแล้วก็ปล่อยผมลองใหม่อีกรอบกดชิปค้างแล้วถ้าเป็น C1 คือเคลียร์แต่สังเกตว่ามันจะเคลียร์ลูปน็อปให้ถ้าเป็นอันแล้วก็เริ่ม record ใหม่ปล่อยก็จะเป็นเพลย์ลูปแล้วสังเกตว่าไฟที่ชิปปุ่มชิปเนี่ยมันจะดิมตามที่เราหมุนเมื่อกี้เราสามารถที่จะเลือกโหมดของการทำงานของปุ่มชิปได้อีกนะอย่างตอนนี้เราเลือกเป็น Low Pass Filter เนาะเราอาจจะเลือกเป็น Jump Pitch แทนก็ได้สมูทหน่อย Normal Pitchสามารถเรคคอร์ดลูปของตัวนี้ได้90วิเป็นเสียงแปลกๆเสียงคิดแล้วก็เมนพิทก็ยังมีอยู่ในนี้นะครับก็คือเหมือนเรากดเคลียร์ค้างแล้วก็หมุนได้เลยอันนี้เป็นพิชอัพก็คือหมุนทางไหนก็มันจะพิชขึ้นไปที่ความถี่สูงพิชดาวตรงนี้เอฟเฟกต์ที่ใช้กับน็อปเนี่ยจะมี7แบบกลับมาที่ Low Pass Filter แล้วสังเกตหน้าจอก็จะมีบอกชื่ออยู่ครับอันนี้ก็น่าจะมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วเนาะต่อไปผมก็คงจะเล่นให้ดูแล้วก็ปล่อยจน
จนปิดวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูการสาธิตการใช้งานของเจ้า Mon2 Soundscape Machine ของเรานะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับเมื่อกี้ผมลืมพูดอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือที่อยู่ในโหมดของคอร์ดโหมดนะครับแล้วก็เราเปลี่ยนโหมดโดยการกดชิปค้างนะถ้าเป็นกดชิปแล้วเรคคอร์ดก็จะเป็นที่ voice mode ที่เราเล่นกันแบบตอนที่เปิดเครื่องมาแต่ถ้าเป็นกดชิปแล้วก็กดเคลียร์เนี่ยมันจะเป็นคอร์ดโหมดนะ select chord ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนหน้าจอเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จากหน้า oscillator 1เนี่ยมันจะหายไปมันจะกลายเป็นหน้า CD T CD 1 CD 2ก็คือคอร์ดที่อยู่ในปุ่ม T เช่น AT BT CT นะครับอย่างหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็น CDT ก็คือด้านบนเราจะต้อง unlock ก่อนแล้วเราก็เลือกว่าเราอยากให้ปุ่ม AT เนี่ยมันคือคอร์ดอะไรเดี๋ยวผมปิดเคลียร์นี้เราจะเลือกคอร์ดอะไรเราก็เลือกไว้ก่อนเลยโปรแกรมไว้สังเกตว่าถ้าผมหมุนตัวนี้ผมกำลังปรับอยู่จะเห็นว่าจากปุ่มสีเหลืองเนี่ยมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินคือให้รู้ไว้ว่าไม่ว่าคุณไปกดปุ่มไหนอ่ะถ้าน็อปยังทำงานอยู่อ่ะน็อปกำลังเลือกคอร์ดสำหรับปุ่มไหนกันแน่คุณจะได้ไม่สับสนว่าเฮ้ยคุณกำลังปรับปุ่มนั้นปุ่มนี้อยู่อย่างผมปรับเป็น C major 7โอเคผมก็ล็อกไว้หน้า CD 1ก็คือพวกตระกูลเลข1ทั้งหลายครับ A1 B1 C1 เนี่ยครับก็อันล็อกได้แล้วก็ปรับได้แล้วก็ถ้าชอบใจก็กดไว้แล้วก็กดล็อกไว้ครับแล้วก็เซฟก็ CD 2ก็เช่นกันอันล็อกก่อนแล้วก็เลือกคอร์ดที่ตัวเองชอบผมเลือกมั่วๆก่อนแล้วกันพอเป็นคอนเซ็ปต์โอเคแล้วก็ล็อกไว้ครับตอนนี้เราก็จะมีคอร์ด9คอร์ดให้เล่นในเวลาเดียวกันแล้วซึ่ง9คอร์ดเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับก็น่าจะจบเรื่องการเลือกคอร์ดในโหมดของคอร์ดนะครับผมขอบคุณครับ